วันนี้คิส DIY มีเมนูสนุกๆมานำเสนอเช่นเคยค่ะจะชวนทุกคนมาเปลี่ยนขนมที่หน้าตาเดิมๆอย่างปูริโกะคาปูริโกะโคนตัวเนี้ยให้ดูน่ารักน่ารับประทานวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายไปดูกันเรามาทำบัตเตอร์ครีมแต่ละสีให้ออกมาเป็นริ้วเหมือนเรนโบว์กันก่อนค่ะเริ่มจากเอาบัตเตอร์ครีมแต่ละสีวางบนฟิล์มถนอมอาหารจากนั้นม้วนให้เป็นวงกลมขนาดพอใส่ในถุงบีบได้แล้วก็นำใส่ถุงบีบเลยค่ะทีนี้เราก็มาเริ่มทำโคนสายรุ้งกันเลยเริ่มจากบีบช็อกโกแลตวนไปรอบๆโคนนะคะเสร็จแล้วก็นำไปกลิ้งบนเกล็ดน้ำตาลแบบนี้แล้วก็นำบัตเตอร์ครีมเรนโบว์ที่เราเตรียมไว้บีบที่ด้านบนโคนตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะแค่นี้เราก็ DIY ขนมเดิมๆให้หน้าตาน่ารักน่ารับประทานแล้วค่ะคลิปหน้า Kiss Kitchen จะมีอะไรมาให้สนุกกันอีกอย่าลืมกด Subscribe Kiss Kitchen แล้วกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปทุกวันนะคะ